ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับการขโมยแมสเช่นเคยครับกับวันนี้ครับYamaha M Slash นะครับนี่ครับเดี๋ยวเริ่มจากการล็อกก่อนเลยครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับคือคนมาโดนแล้วขยับรถในรถเรานะครับจะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับการร้องเตือนก่อนนะครับถ้ายังไม่หยุดโดนนี่โดนต่อเนื่องกันทีนี้ร้องยาวเลยนะแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับไม่เกิน30วินาทีครับแล้วเสียงจะเงียบเองนะครับแต่ถ้าเราอยู่ที่รถนะครับสามารถกดย้ำ1 ทีครับเพื่อให้เสียงเงียบได้นะครับรถแค่คงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดเงียบนะครับหรือว่าล็อกแบบปิดเสียงนะครับกรณีนี้คือไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับเหมาะกับการจอดในสถานที่ที่งดใช้เสียงนะครับโอเคครับต่อไปครับเป็นปุ่มนะครับค้นหารถนะครับหรือว่าเรียกรถนั่นเองนะครับก็คือกดแล้วจะมีการตอบรับจากตัวรถกลับมานะครับให้เรารู้ตำแหน่งว่ารถอยู่ตรงไหนนะครับโอเคครับต่อไปครับเป็นการครับสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับไม่ต้องเสียบกุญแจครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับคือสามารถขับขี่ได้เลยนะครับโอเคครับดับเครื่องครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับนะครับโอเคต่อไปครับเป็นการถูกโจรกรรมนะครับสาธิตการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะจะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ตามนะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะเมื่อถูกกุญแจผีเหล็กแหลมนะแทงทำลายเบ้าแล้วเปิดออนเมื่อไหร่นะครับรถก็จะร้องทันทีนะครับและไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับดูนะครับร้องนะครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับปิดกุญแจก็ไม่ร้องนะครับเมื่อเราได้ยินเสียงร้องแบบนี้นะครับให้กดเช็คล็อก1 ครั้งครับเพื่อกดล็อก1 ครั้งครับเพื่อเป็นการเช็คก่อนนะครับว่าเป็นการอาจจะถูกรถนานไปหน่อยนะครับแต่ถ้ากดแล้วรถยังร้องต่อให้สันนิษฐานว่าอาจจะถูกโจรกรรมอยู่ก็เป็นได้นะครับโอเคครับต่อไปนะครับอีกกรณีหนึ่งครับกรณีหนึ่งคือลืมล็อกการขโมยนะครับหรือว่าถูกโจรกรรมซึ่งหน้านะครับกรณีนี้ครับเมื่อเราเห็นครับรถถูกสตาร์ทไปนะครับระยะทำการครับไม่ต้องกดปุ่มไหนเลยครับนอกจากกดปุ่มล็อกอย่างเดียวเลยนะครับแต่รถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับแต่รอรถดับนะครับรถดับแล้วนะครับคือไปไหนต่อไม่ได้นะครับปิดกุญแจไม่ร้องนะครับจนกว่าจะปลดล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับจากการสาธิตการติดตั้งครับการขโมยแมสครับกับYamaha M Slashนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ